Good morning ครับอรุณสวัสดิ์นามัสเตวันนี้เราตื่นกันมาแต่เช้าเลยเพื่อที่จะมาสักการะโพธินาถกันครับ Eye of Nepal โพธินาถเป็นสถูปที่ตั้งอยู่ห่างจากเมืองกาฐมาณฑุประมาณ 8 กิโลเมตร ชื่อของโพธินาถมีความหมายว่าพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่ง โพธินาถนี่นะครับก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แทบจะเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศเนปาลเลยก็ได้เป็นที่รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวเนปาลสถูปแห่งนี้เป็นสถูปที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดของเนปาลทั้งยังเป็นสถานที่ที่ผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาฮินดูบนเจดีย์มีดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าทั้ง4ทิศอันเป็นสัญลักษณ์ให้ผู้คนทำความดีองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนสถานที่แห่งนี้เป็นมรดกโลกในปี 2522 ค่ะสำหรับน้ำที่นำมาสาดใส่องค์พระเจดีย์ชาวเนปาลจะนำน้ำที่ละลายสีส้มที่ได้จากการนำกลีบดอกคำฝอยมาละลายให้เป็นสีส้มแล้วนำไปสานให้เป็นรูปกลีบดอกบัวที่องค์พระเจดีย์โพธินาถซึ่งนอกจากจะเป็นการตกแต่งที่สวยงามแล้วยังมีความหมายในนัยยะของการสักการะบูชาด้วยค่ะตอนนี้เราก็ตามมาดูนะครับเห็นว่าพระก็กำลังจัดดอกไม้เป็นพุทธบูชาอยู่ถามไถ่ได้ความว่าไม่ได้จัดทุกวันนี้จัดเป็นกรณีพิเศษเราก็คิดว่าเราก็โชคดีจริงๆที่ได้มาร่วมจัดดอกไม้เล็กๆน้อยๆดอกไม้ที่เห็นพระจัดสักการะโพธินาถก็มีดอกสีม่วงๆฟ้าๆอันนี้ก็เป็นดอกที่เรียกว่าดอกคอนฟลาวเวอร์สนะครับแล้วก็จะมีดอกเบญจมาศสีขาวมีดอกดาวเรืองสีส้มในฐานะนักจัดดอกไม้นี่เราก็มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมสักการะโพธินาถในวันนี้และอีกหนึ่งความศรัทธาของชาวเนปาลนั่นก็คือกงล้อแห่งบทสวดมนต์หรือ Prayer Wheel กงล้อนี้มีคำจารึกของพระไตรปิฎกบันทึกไว้มีคำบอกเล่าว่าถ้าหมุนรอบกงล้อแห่งบทสวดมนต์1 รอบเท่ากับสวดมนต์1 บทสวดชาวเนปาลจะมาหมุนกงล้อนี้ก่อนไปทำงานในทุกๆเช้าตามความศรัทธาค่ะแล้วเรา2 คนก็ออกเดินทางกันอีกแล้วเราก็กำลังเดินทางไปเมืองพะธานซึ่งเป็นเมืองเก่าที่สวยงามอีกเมืองหนึ่งเมืองพะธานนะครับเป็นเมืองเก่าซึ่งผู้คนคึกคักมากพอสมควรทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนเนปาลเองแล้วก็นักท่องเที่ยวซึ่งมาจากต่างชาติซึ่งก็ดูคึกคักมากกว่าที่เมืองบักตะปูตอนนี้ก็เย็นๆสบายๆเนาะเมืองปะธานเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่เหนือแม่น้ำพักมาตีสร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเมืองปะธานได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองคู่แฝดของเมืองกาฐมาณฑุเมืองปะธานนี้เป็นเมืองแห่งศิลปะอันวิจิตรงดงามมีชื่อเสียงในด้านการแกะสลักที่ประณีตและงดงามทั้งยังเป็นมรดกโลกที่มีสีสันมีชีวิตชีวาอีกด้วยค่ะเป็นเมืองซึ่งมีความสำคัญในเชิงศิลปวัฒนธรรมก็คือเป็นเมืองที่เขาหล่อพระพุทธรูปกันก็จะเห็นว่ามีร้านซึ่งจำหน่ายพระพุทธรูปอยู่2 ข้างทางเนี่ยระหว่างทางที่เราเดินไปวัดทองหรือ Golden Temple เนี่ยนะครับก็จะมีร้านรวงขายพระพุทธรูปงามๆเป็นสำริดแล้วก็ปิดทองสวยงามทีเดียวนะครับ One, I give you 5. การบูรณะของโบราณสถานของที่นี่ดูจะเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าที่บักตะปูแล้วก็ตั้งแต่ที่แผ่นดินไหวนี่ก็เข้าปีที่3 ปีเต็ม3 ปีเต็มแล้วเนาะก็มีช่างแล้วก็มีหลายประเทศให้ความช่วยเหลือในการบูรณะก็ทำเป็นหลักเป็นเกณฑ์แล้วก็
เรียบร้อยเป็นระเบียบสวยงามมีการตั้งรั้วแล้วก็มีคนงานทำงานอยู่ข้างใน ก็คิดว่าที่นี่เป็นมรดกของมนุษยชาตินะเป็นที่ที่คนได้มาศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมอันเก่าแก่ของประเทศเนปาล ตอนนี้เราก็ผ่านประตูข้างนอกมาแล้วนะครับเข้ามาในส่วนที่จำหน่ายตั๋วเพื่อจะเข้าไปในวัดทองหรือหิรัญญวรณมหาวิหารนั้นก็เป็น Golden Temple เป็นชื่อก็หิรันก็คือทองนั่นเองนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปข้างในก็ข้างในก็น่าจะมีศิลปวัตถุที่สวยงามมากมายทีเดียวที่นี่ก็เป็นหนึ่งในที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันนอกจากเดอร์บ้าสแควร์ของประธานแล้วทางเหนือนิดนึงก็จะมีวัดทองแห่งนี้อายุ 800 ปีด้วยกัน วัดทองคำโกลเด้นเทมเพิลหรืออีกชื่อหนึ่งว่าวัดหิรัญยวรรณมหาวิหารโกลเด้นเทมเพิลสร้างด้วยหินแกรนิตทั้งหลังเป็นวัดในพุทธศาสนาภายในประดิษฐานพระพุทธรูปเป็นที่สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลลักษณะเป็นเจดีย์สูง3ชั้นหลังคาของวัดทำด้วยแผ่นทองเป็นเส้นยาวลงมาจรดพื้นดินชาวเนปาลสร้างตามความเชื่อที่ว่าจะเป็นเส้นทางเดินไปสู่สวงสวรรค์ค่ะตอนนี้เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งเมืองพะธานซึ่งนับได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในเนปาลในส่วนแสดงส่วนเล็กๆของพิพิธภัณฑ์ที่เมืองพะธานแห่งนี้ก็มีความน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาได้จัดแสดงขั้นตอนในการหล่อพระพุทธรูปสำริดอันเป็นหัตถกรรมซึ่งขึ้นชื่อของเมืองพะธาน พิพิธภัณฑ์ประธานพิพิธภัณฑ์นี้อยู่ภายในบริเวณจตุรัสประธานดูบ้าเป็นเขตพระราชฐานชั้นในของพระราชวังเก่ามีชื่อเสียงทางด้านรูปปั้นทองเหลืองรวมทั้งศาสนวัตถุทั้งหลายโดยเฉพาะพระราชบัลลังก์กษัตริย์ประธานพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นชื่อว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปเอเชียเลยทีเดียวค่ะเช้านี้เรามาสวายัมพูกันนะครับหรือที่เขานักท่องเที่ยวเรียกว่ามังกี้เทมเพิลแล้วก็พอมาถึงนี่ก็ดีใจมากเลยเพราะว่าตรงเชิงภูเขาที่จะขึ้นไปสวายัมพูเนี่ยเขาก็จะมีดอกไม้มาขายด้วยเพื่อที่จะให้ชาวกาดมันทุเนี่ยซื้อหาเพื่อนำไปสักการะพระสถูปบนสวายัมพูหรือมังกี้เทมเพิลดอกไม้ที่แม่ค้ามีขายกันนะก็มีดอกดาวเรืองแน่นอนเลยนะครับแล้วก็มีดอกคอนฟลาวเวอร์แล้วก็มีดอกดาเลียหรือที่คนไทยเรียกว่าดอกรักแรกก็จะมีอยู่ประมาณ3ชนิด4ชนิดที่ขายอยู่ด้วยกันที่ตลาดดอกไม้เล็กๆตั้งเป็นแผงอยู่ประมาณ 3-4 แผงอยู่ตรงทางที่เราจะขึ้นไปสักการะมังกี้เทมเพิลหรือสวายัมพูกันสวายัมพูนาหรือมังกี้เทมเพิลมีชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดลิงเนื่องจากมีลิงท้องถิ่นอาศัยอยู่ใกล้ๆมีบันไดทั้งหมด350ขั้นเพื่อขึ้นไปยังมังกี้เทมเพิลและที่ตีนภูเขามีรอยพระพุทธบาทเป็นที่สักการะบูชาของชาวเนปาลค่ะ
สำหรับเจดีย์สวายัมพูนาถหรือมังกี้เทมเพิลมีเจดีย์เก่าแก่ที่อายุถึง 2,000 ปี และในวันขึ้นปีใหม่ปีนี้ผมก็พาคุณกมลเพื่อนรักมานมัสการพระพุทธรูป ซึ่งนับได้ว่าเป็นพระพุทธรูปซึ่งมีความงดงามที่สุดองค์หนึ่งในการมันทูเลยทีเดียว พระพุทธรูปองค์นี้มีอายุยาวนานกว่า 1,400 ปี สร้างในศตวรรษที่ 7ตลอดทริปที่อยู่ในประเทศเนปาลเส้นทางสายดอกไม้ได้พาคุณผู้ชมไปเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆและความประทับใจกับเรื่องราวของดอกไม้ศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงการต้อนรับที่อบอุ่นของชาวเนปาลที่จะถูกบันทึกไว้ในเส้นทางสายดอกไม้สกุลอินทกุล Floral Journey ค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ตอนต่อไปรายการสกุลอินทกุล Floral Journey เส้นทางสายดอกไม้จะพาคุณผู้ชมไปตามหา3สหายแห่งฤดูหนาวในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนจะเป็นอย่างไรและ3สหายนั้นมีอะไรบ้างติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ